สวัสดีครับพี่น้องที่ขอมาเบิ่งมาชมช่องคนฟังซี่เลยครับผมนิกก่อนหน่อยคนฟังซี่ครับสวัสดีครับตอนบ่ายน้ำกำลังลงครับเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้เฮาสิได้ปูจักโตผลงานออกมาจังใดติดตามเบิ่งต่อไปครับเดี๋ยวครับหาไว้จังซี่ครับเบิ่งกันครับเฮาสิมีหยังบ่เอ้านี่ครับเห็นบ่เนี่ยนี่หูนะนอนเรื่องเงินกันเหมือนอย่างนั้นตรงนี้การแดงตรงนี้โมมีหูครับก็อยู่ข้างเสียบพี่สิจะเป็นตะไดง่ายเลยบ่ได้ควัดเลยเอาขึ้นหยดกับอันไหนนั่นครับโอ้ตัวใหญ่อยู่งามครับใส่นี่อะไรเงี้ยวป่งจีเลยครับโอ้ให้ครับให้จิบไวกล้ามเนี่ยครับเบิ่งกันครับรุ่นน้ำกันเสียบวันนี้ตากล้องมาน้ำครับผมอยากจะฟังเองครับออกมาหนีบมือบกขาดกระซ้ำครับดูนะครับตัวใหญ่อยู่เอาเชือกไว้กล้ามซะหน่อยมันสิบไว้กล้ามครับมาแล้วโอเคเริ่มเดี๋ยวเข้าไปเสร็จแล้วครับตัวแรกครับเข้ามานี่เห็นไหมครับไงเลยเป่งล้างน้ำกันครับนี่กันลองวิธีมัดไหมกัน เบิ่งใน YouTube มากันครับวิธีมัดต้องมัดมึงว่ามัดจังไงนี่นะมือไม้หัดมัดครับ เห็นก็มัดนี่ YouTube คือเป็นตำมัดง่ายเลย
บร้อยแล้วครับสวยงามครับเบิ่งต่อไปครับผลงานนี่แหละครับตัวแรกของมือนี้ต้มต่อไปครับดีครับปล่อยแล้วตัวนึงข้างในครับไม่เหลือบไม่เหลือบเห็นเลยโอ้เห็นตะกร้ามครับเห็นไหมเห็นตะกร้ามครับเห็นไหมขอหนูมาเบิ่งครับของในครับโอ้บ่เห็นเหมือนกันครับลุ้นกันโอ้ท่านผีครับเห็นอยู่ล่างเท่งครับดูไหมครับอะไรปูเลยนะล่ะไว้แล้วครับเห็นไหมตัวเมียครับไหนครับตัวที่สองครับมาแล้วนี่ครับโอ้ได้ไงนี่เปื้อมีนี่เราสิบอกที่นี่ตายนี่มือจังไดครับประมาทดิขนาดใส่ถุงมือเลยครับบอกแล้วครับร่องขวางครับหนีบถุงมือไปเลยครับตายไปแต่นี่ตัดถุงมือกันยึดอย่าดิ้นหนีบมือตายเลยแหกบดีแท้ต้องไปถอดมืออะไรเนี่ยครับโอ้ยตายครับหนีบอุ้งมือครับอ๋ออุ้ยตายตัวนี้เล่นไม่ปูตัวนี้กล้ามรุดโอ้เสียดายกล้ามรุดเลยโอ้ตายปูนิดนึงไปเรื่อยครับเล่นกันอย่างไรนี่เอาซ่องไปเลือบหินเลือบไปนี่ครับซ่องมันไปนี่ตอนนี้นึกมาแล้วเห็นปะตอนนี้เห็นปะ
กันครับเกี่ยวมากันเฮ้ยอะตายเลยหันบ่ไหวครับดีดมือโอ้เจ็บอะไรมือบาดเลยเหมือนกันครับดุนกันตัวต่อไปที่ต้องหันได้ที่นี่ครับตัวแบบนี้เลยที่นี่ตัวหน่อยอ่ะไม่หรอกตัวผูครับมาครับใส่มานี่ครับเหมือนกันไว้หนีมือนะตัวแรงเลยฟังนี่หาง่ายครับไม่ต้องก้นซองมึงน้ำก็เอินยังไงเลือบอิดเลือบอันนี้ครับก็จะมาถิ่มทางแม่น้ำครับมัดวิธีนี้บ่ค่อยทำงานมันเลยครับโอ้ยน้ำเขาแพ้ได้แพ้เลยบางอันไอ้ปูหนีบมือมันรอยปูหนีบมืออยู่ก่อนก็ล่องหัดมัดครับที่นี่ล่องมันไปเลยครับเราก็ค่อยเก่งเรื่องงานผลที่ผลงานครับได้ครับตัวที่3ครับโอ้เลือดแตกเลยเป็นกันต่อไปครับมันกันนันโดนครับไปเรื่อยครับเล่นกันได้มีเอาซองไปเลือบหินเลือบไปนี่ครับซองมันไต่นี่อ๋อตัวนี้ครับมาแล้วมาแล้วเห็นปะข้างในเห็นปะเล่นกันครับเกี่ยวมากันที่ต้องหันได้ที่นี่ครับตัวแบบนี้เลยที่นี่ตัวหน่อยอ่ะไม่หรอกตัวผูครับมาครับใส่มานี่ครับเหมือนกันไว้หนีมือนะตัวแรงเลยฟังนี่หาง่ายครับไม่ต้องก้นซองมึงน้ำก็เอินยังไงเลือบอิดเลือบอันนี้ครับก็จะมาถิ่มทางแม่น้ำครับมัด
วิธีนี้บ่ค่อยชำนาญมันเลยครับโอ้ยน้ำเขาแผลได้แผลเลยว่างั้นไปปูหนีบมือมันรอยปูหนีบมือเลยครับก็ล่องหัดมัดครับที่นี่ล่องมันไปเลยครับก็ค่อยเก่งเรื่องงานของที่ผลงานครับได้ครับตัวที่3ครับโอ้เลือดแตกเลยเรื่องกันผลงานไม่เป็นไรมันจะออกมาเป็นยังไงกัดของทางเทคนิคโอ้หลายมาแล้วนี่หูเปียวนะครับปูกับมีเปียวดิแรงถึงแบบอะไรล่ะงั้นครับไม่เห็นแล้วไม่เป็นโพรงมาแค่แล้วอันนี้ขาเสียบไปเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นปะไหนมาแล้วไหนมาแล้วเห็นปะหัวน้ำไรกันเห็นไหมเห็นมันไตมาแล้วปากเกเลยครับอ๋อกล้ามไหมไตดมมาแล้วเรียบร้อยครับเสร็จแล้วเรียบร้อยโอ้ปากเกเลยครับโอ้ไงเลยงั้นครับเห็นครบแล้วให้ครับให้ดูแล้วครับการมัดก็เอาง่ายอยู่ตัวนี้บ่ลึกครับเอาไปว่างครับใส่ก็นอนอยู่ห้องนี่กับวันที่16เลขว่าจะว่าตัวใดวะ
จะตัวผูครับผูมานี่ตัวแมวทั้งในเบิดปุ๊บส่วนมากสิไปอยู่น้ำต้นไม้ครับตัวแม่ไอ้สีบ่ค่อยมาอยู่ได้ครับไม่ไรเลยนี่ครับผลงานเลยนี่นั่นเยอะนั่นเลยหาไปเบิดเยอะไปเรื่อยครับอันนี้ก็นับดูต่อไปอันนี้ก็มาสรุปผลงานเลยครับนี่มาแรงใหญ่ๆครับใหญ่ๆโอ้ตัวนี้กราบรถตัวนี้ว้าได้1 2 3 4 5 6 7 8 9ตัวครับในก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเลยนะครับ